สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าครับเช้า3 โมงแล้วโอ้มาดูเจ้าแคท312D ทำอะไรนอนนี่ม้างกอไผ่ครับโอ้หมดแดงขึ้นลายเถอะวะโอ้ใช่มึงได้ค่อยแง่หมดแดงเลยโอ้ลังหมดแดงแตกลังครับโอ้โหงาไผ่ได้ลูกพี่งาไผ่ชั่วเจ้าของดิโอ้จะไปยืนตรงนู้นก็ไม่ได้ครับนี่แต่มดแดงเดี๋ยวหามุมก่อนดูมดแดงครับเต็มเลยจะลังหมดเลยครับบนโมมีใครบอกว่าโอ้หมดแดงพอไปครับไปแล้วหมดแดงครับบ่พ่อแท้ดิเที่ยวไปใส่เนาะมันเนาะหัวหน้าเพิ่นไปว่าเป็นแล้วครับมันนี่แต่ว่าสร้างกันทำกอไผ่ล่ะเขาว่านี่ล่ะยุงปันกอไผ่มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนาบัวครับบัวมีทำนี่ครับนี่กว่าเดียวเองนะครับนอกนั้นก็จกไปเลย
เมาครับวันนี้ จะเสร็จไหมตีไว้ประมาณ100 กว่าเที่ยวครับจะแล้วเสร็จไหมจะผมได้ไหม100 กว่าเที่ยวผมตีไว้140 ถึง 150 เที่ยวครับโดยประมาณสายตาวันนี้ก็ต้องแบกครับเพราะว่าเป็นงานเหมาให้รถแมคโครเกียร์อุ้มไผ่ออกก่อนครับกอไผ่กอบักใหญ่ไปยืนข้างหน้าไม่ได้ครับมดแดงเยอะต้องขออภัยด้วยดูท้ายกันเลยต้องดูท้ายกันดูคนท้ายของเจ้าแคท312 ดีเอาเริ่มทำงานเลยครับเริ่มปฏิบัติการได้เลยโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเริ่มทำงานเลยครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ